สวัสดีทุกท่านครับวันนี้มาพบกันอีกนะครับเป็นกระจาดขนมจีนนะครับผมอันนี้เป็นไซส์เล็กนะครับทีนี้จะมาทำเป็นกระถางนะครับก็จะใช้เป็นเคเบิลไทยรัดนะครับผมโอเคครับ3 ใบครับเป็นกระถางครับ